ชิมดูนะสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช anel กินได้อร่อยด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำซี่โครงหมูทอดกระเทียมพริกไทยกันครับก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมทั้งหมดก่อนเลยนะครับวันนี้มันก็จะมีเป็นซี่โครงหมูครับกระเทียมพริกไทยรากผักชีงาขาวแป้งทอดกรอบน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลทรายครับส่วนผสมมีง่ายๆแค่นี้ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับก่อนอื่นก็ซี่โครงหมูครับนี่ล้างทำความสะอาดให้ดีครับเสร็จแล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นๆมาเลยครับให้ที่ร้านหั่นมาให้เลยก็ได้นะครับวันนี้ผมได้เป็นเส้นสวยมาเลยครับเลยนึกถึงเมนูนี้เลยนะทอดกระเทียมเลยครับเสร็จแล้วก็กระเทียมครับกระเทียมนี่ผมใช้เป็น2ส่วนเลยนะครับส่วนที่เราไว้หมักซี่โครงหมูกับส่วนที่เอาไว้เจียวครับนำมาโขลกหรือจะปั่นหรือจะสับเราก็ได้นะครับให้ละเอียดดีเลยนะเนี่ยครับละเอียดขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วครับอันนี้ตักพักรอไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วก็พริกไทยครับนี่นำมาโขลกให้ละเอียดดีเลยนะครับวันนี้ผมใช้เป็นพริกไทยเม็ดนะถ้าเกิดใครไม่มีใช้เป็นพริกไทยป่นก็ได้เช่นกันนะครับนี่เลยครับละเอียดได้ขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วครับก็ตามด้วยรากผักชีได้เลยครับเอาไปหั่นสักหน่อยครับจะได้โขลกได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็โขลกรวมกันให้ละเอียดดีเลยนะครับพอละเอียดได้ที่แล้วก็ตามด้วยกระเทียมครับกระเทียมที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นะครับอันนี้แบ่งมาเล็กน้อยครับนำไปหมักหมูโขลกรวมกันให้ละเอียดดีอีกครั้งนึงครับนี่เลยครับละเอียดได้ขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วครับเราก็จะได้เป็น3เกลือไว้หมักหมูเรียบร้อยแล้วครับพักรอไว้ก่อนเลยนะเสร็จแล้วก็นำซี่โครงหมูมาหมักเลยครับ3เกลือที่เราโขลกสักครู่ครับอันนี้เทลงไปเลยเสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาครับวันนี้หมักง่ายๆเลยนะใช้เป็นน้ำปลาครับแล้วก็ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายครับเล็กน้อยเสร็จแล้วขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับเวลาที่เราล้างซี่โครงหมูเนี่ยครับแนะนำให้เราเสด็จน้ำให้หมาดๆเลยนะครับให้ซี่โครงหมูออกแห้งๆหน่อยนะเวลาที่เราหมักเครื่องปรุงจะได้ซึมเข้าเนื้อได้ง่ายยิ่งขึ้นครับเนี่ยสังเกตดูตอนแรกครับจะมีเป็นซอสหรือว่าน้ำปลาที่เราใส่ไว้มันจะมีค่อนข้างเยอะเลยครับนี่ขยำไปเรื่อยๆครับสักครู่เดียวครับให้ตัวซอสเนี่ยซึมเข้าไปในซี่โครงหมูเราให้หมดเลยครับเทคนิคง่ายๆเลยครับเราไม่ต้องเสียเวลาหมักเลยนะครับขยำให้เข้าเครื่องดีเลยพอสังเกตว่าเครื่องปรุงที่เราผสมไว้เนี่ยซึมเข้าเนื้อหมูไปจะหมดได้ทีแล้วครับเนี่ยใช้เวลาขยำแป๊บเดียวครับเนี่ยอย่างนี้ใช้ได้แล้วก็ให้เราใส่เป็นแป้งทอดกรอบครับอันนี้โรยลงไปบางๆพอนะครับโรยไปให้ทั่วๆเลยไม่ต้องเยอะนะแล้วก็ขยำคลุกเคล้าให้แป้งเกาะเคลือบซี่โครงหมูให้ทั่วเลยครับขั้นตอนนี้เราไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มนะครับเราต้องการซี่โครงหมูแบบเคล้าแป้งแห้งๆอย่างนี้เลยครับไม่ต้องให้มันเปียกครับให้มันมาเนี่ยครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทอดกันเลยครับก่อนอื่นก็เปิดเตากันเลยนะครับใช้ไฟกลางค่อนไปอ่อนพอนะครับแล้วก็งาขาวครับนำมาคั่วให้หอมเลยในส่วนของงาเนี่ยใครจะใส่ลงไปเคล้ากับซี่โครงหมูเลยแล้วก็ทอดพร้อมกันก็ได้ครับแต่ส่วนตัวผมชอบนำมาคั่วให้หอมก่อนผมว่ามันออกกลิ่นหอมดีมากกว่าครับหรือถ้าเกิดใครจะไม่ใส่ก็ได้เช่นกันนะครับงานี่เป็นออปชั่นเสริมผมชอบให้มันมีกลิ่นความหอมของงาคั่วด้วยเวลาทานมันก็จะอร่อยขึ้นไปอีกแบบครับแล้วแต่ความชอบเลยนะครับนี่ครับคั่วงามาสุกหอมได้ขนาดนี้ผมพอใจแล้วครับพักรอไว้ก่อนเสร็จแล้วก็เจียวกระเทียมมันต่อเลยครับใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยตามด้วยกระเทียมที่เราโขลกไว้ได้เลยครับให้เราใส่กระเทียมลงไปตั้งแต่ตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนเลยนะครับอันนี้จะเป็นเทคนิคสำคัญเลยนะครับจะทำให้กระเทียมที่เราเจียวกรอบอร่อยได้นานยิ่งขึ้นครับแล้วก็ไม่ขมด้วยนะเปิดเตาได้เลยครับเสร็จแล้วเราโรยเกลือลงไปเล็กน้อยครับเกลือนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคสำคัญครับช่วยให้กระเทียมกรอบขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือกระเทียมจะมีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นครับเจียวด้วยไฟกลางค่อนไปอ่อนเรื่อยๆนะครับคอยหมั่นคนไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งกระเทียมสุกเหลืองกรอบทั่วกันทั้งหมดเลยครับน้ำมันน้อยไปนิดนึงเติมหน่อยจริงๆใครจะใช้เป็นน้ำมันที่เราจะทอดตัวซี่โครงหมูทีเดียวเลยก็ได้นะครับแต่ว่าผมชอบเจียวแยกครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บน้ำมันกระเทียมเจียวตัวนี้เอาไว้สำหรับทำกับข้าวเมนูอื่นได้ครับผัดหรือว่าจะทำข้าวผัดทำเมนูต่างๆได้เลยครับหอมอร่อยเลยเนี่ยครับพอเราเจียวกระเทียมมาจนเริ่มออกสีเหลืองหน่อยๆก็ใช้ได้แล้วครับให้เราปิดเตาเลยนะเสร็จแล้วอย่างที่บอกครับผมจะเสด็จน้ำมันแยกกระเทียมไว้เลยครับเราไม่ต้องเจียวจนกระทั่งกระเทียมเหลืองมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวความร้อนสะสมอาจจะทำให้กระเทียมก็สุกเหลืองต่อครับ
ถ้าเกิดเราเจียวจนเหลืองมากเกินไปมันจะขมนะทานไม่อร่อยครับเทคนิคเลยเนี่ยเกลี่ยซะหน่อยครับให้กระเทียมเขาคลายความร้อนได้เร็วยิ่งขึ้นคราวนี้จะได้กระเทียมเจียวเหลืองกรอบที่ไม่ขมแล้วครับนี่พักรอไว้ก่อนเลยครับเสร็จแล้วก็ตั้งกระทะน้ำมันครับเปิดเตาเลยวอร์มจนกระทั่งน้ำมันร้อนจัดเลยนะครับพอเราวอร์มกระทะกับน้ำมันด้วยไฟกลางจนกระทั่งน้ำมันร้อนจัดครับวิธีการสังเกตง่ายๆเลยครับสังเกตดูลายน้ำมันครับเขาจะเดือดขึ้นมาตรงๆเนี่ยแปลว่าน้ำมันร้อนจัดแล้วครับหรือว่าสังเกตดูไอ้น้ำมันครับจะเริ่มมีไอ้น้ำมันน้อยๆขึ้นมาตามขอบกระทะนี้ก็ใช้ได้ครับนี่ก็ให้เรานำซี่โครงหมูที่เราหมักเรียบร้อยแล้วครับนี่ใส่ลงไปทอดได้เลยครับรอให้น้ำมันร้อนจัดก่อนลงหมูนะครับใส่หมูลงไปเสร็จก็อย่าเพิ่งรีบไปคนหรือว่าขยับนะครับปล่อยรอไว้สักครู่นะครับให้หมูเขาเริ่มสุกเซตตัวขึ้นมาก่อนไม่อย่างนั้นมันจะเละไปหมดครับแป้งจะติดทั้งกระทะตะหลิวไปหมดครับดูไม่น่ารับประทานนะครับความแรงของไฟที่เราใช้ที่ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราทอดนะครับอย่างวันนี้ผมทอดซี่โครงหมูเกือบ1 กิโลเลยครับก็ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงเลยนะครับพอเห็นว่าซี่โครงเขาเริ่มสุกเซตตัวขึ้นมาก็คนๆกับกลับได้เลยครับโครงหมูก็จะหลุดร่อนไม่ติดกระทะด้วยครับไม่ติดตะหลิวด้วยนะที่ไหนเขาเกาะกันก็เขี่ยแยกสักหน่อยครับว่าเราผสมแบบหมาดๆนะไม่ได้ผสมเป็นน้ำชุบทอดครับตอนนี้แบบกลิ่นซี่โครงหมูทอดกระเทียมเราแบบหอมฟุ้งไปทั้งครัวเลยครับหอมมากสีสันก็เริ่มออกแล้วครับทอดไฟแรงต่อเนื่องได้เลยนะครับทอดให้ซี่โครงหมูก็สุกเหลืองหอมดีเลยครับคนๆกลับไปเรื่อยๆได้เลยครับสีจะได้สุกเหลืองสวยเสมอพร้อมๆกันนะครับหอมสุดๆครับบอกเลยครับซี่โครงหมูทอดกระเทียมสุดนี้ครับกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็เด็ดครับยิ่งช่วงเทศกาลนี้ครับบอกเลยปาร์ตี้ปีใหม่วัดการต่างๆนี่แนะนำเลยครับเป็นเมนูที่ทำง่ายครับใช้เวลาแป๊บเดียวครับแล้วก็ทุกคนชอบเลยครับรับประทานอร่อยยิ่งได้ข้าวเหนียวร้อนๆมาด้วยนี่นะครับผักสดๆโอ้โหฟินเลยบอกเลยแล้วก็ที่สำคัญคือซี่โครงหมูสุดนี้ครับไม่แข็งไม่เหนียวครับตัวเนื้อหมูเขาจะหลุดร่อนออกจากกระดูกได้ง่ายๆเลยครับทานง่ายอร่อยใช้เวลาทอดมาแป๊บเดียวครับสีก็เริ่มเหลืองแล้วผมทอดต่อยหน่อยครับทอดให้ได้ความสุกเหลืองกรอบแบบที่เราต้องการเลยนะครับใครชอบแบบกรอบก็ทอดนานหน่อยครับใครชอบแบบฉ่ำๆก็ทอดแค่สุกก็ใช้ได้ครับเนี่ยครับผมทอดซี่โครงมาจนสุกเหลืองกรอบขนาดนี้ผมพอใจครับปิดเตาได้เลยครับเสร็จแล้วก็นำขึ้นพักเศษน้ำมันไว้เลยครับซี่โครงหมูทอดกระเทียมเราแบบสีสันสวยงามมากครับกลิ่นนี่หอมสุดๆเลยตอนนี้นี่เลยครับน่าทานมากครับก็นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วซี่โครงหมูทอดกระเทียมของเราครับซี่โครงหมูเราแบบเหลืองกรอบดูน่าทานมากครับนี่กรอบนอกฉ่ำในเลยครับจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยนะครับทานเคียงกับผักสดๆได้เลยครับอย่างผมก็มีเป็นแตงกวาครับวันนี้แล้วก็กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ครับนี่กระเทียมเจียวจะเหลืองกรอบกำลังดีครับนี่ที่สำคัญคือไม่ขมเลยครับอร่อยเลยโรยลงไปได้เลยครับแล้วก็เพิ่มความหอมมันด้วยงาคั่วครับเท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วซี่โครงหมูทอดกระเทียมครับซี่โครงหมูแบบดูกรอบนอกฉ่ำในมากครับเนื้อก็ร่อนดีเลยครับน่าทานสุดๆเลยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลยนะครับขออนุญาตใช้มือเลยนะครับนี่ซี่โครงหมูแบบดูกรอบนอกฉ่ำในมากครับน่าทานสุดๆชิมดูนะตัวซี่โครงหมูมีความกรอบนอกเนื้อข้างในยังฉ่ำครับที่สำคัญคือร่อนจากกระดูกดีมากครับเนี่ยไม่ติดกระดูกเลยแล้วก็ได้ความหอมของเครื่อง3 เกลือที่เราหมักไว้มีงาคั่วหอมๆครับที่สำคัญคือรสชาติเนี่ยอร่อยลงตัวเลยครับไม่ต้องพึ่งน้ำจิ้มเลยเนี่ยทานเปล่าๆก็เด็ดเลยจะทานเป็นกับข้าวกับแกล้มนี้เหมาะสุดๆครับนี่เลยครับทานคู่กับกระเทียมเจียวเหลืองๆหอมๆครับจิ้มดูอีกคำนะครับก
ระเทียมเจียวแล้วก็เหลืองหอมกรอบดีมากครับที่สำคัญคือไม่ขมเลยรสชาติกำลังดีครับอร่อยมากทานคู่กับงาคั่วแล้วก็ซี่โครงหมูเรานี่เด็ดสุดๆเลยครับก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้ทำง่ายกินอร่อยได้ทั้งครอบครัวเลยครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ